우리 여러분을 바라보면서 살짝 궁금한 게 생겼습니다. ก็เหมือนได้มายืนอยู่ข้างหน้าพี่น้องทุกท่านนะครับก็รู้สึกว่ามันมีความอยากรู้นะครับ 이게 제가 원래 준비한 말씀에 없었던 거라서 우리 사락 간사님 지금 계속 따로 번역하시는 중입니다. ดังนั้นก็ดิฉันเป็นผู้เตรียมพระวจนะเพื่อแปลงปันแล้วก็คนสรัตก็เป็นผู้แปลให้ตลอด 앞에서 봤는데 이쪽에 우리 자매님들, 이쪽에 형제님들 따로 앉았네요. แล้วก็มองไปแล้วก็พี่น้องของเราก็จะนั่งแยกมันมีส่วนขวางซ้ายและขวาด้วย 좋아하는 자리가 우리 자매님들은 이쪽, 형제님들은 이쪽인가요? เพราะฉะนั้นก็พี่น้องอาจจะนั่งถ้าเป็นคนที่รักกันก็นั่งติดกันหรือว่าพี่น้องก็นั่งตามพี่น้องหรือเปล่าครับ 옛날에 한국은 남자 여자 같이 못 앉았어요. เมื่อก่อนนะครับก็เกาหลีนะครับไม่ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะครับนั่งติดกันไม่ได้ 남자 여자 같은 자리에 안 앉아요. 따로 앉아요. เมื่อเข้านมัสการนะครับเขาต้องนั่งแยกกันครับ 혹시 그렇게 따로 앉은 건 아니죠? เพราะฉะนั้นสำหรับเราตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ 맞나요? 그냥 이렇게 이 자리 더 좋아요. 이 자리 더 좋아요. 이렇게 앉은 거예요. เพราะฉะนั้น 맞아요? ใช่เราก็จะนั่งตามเราจะชอบที่ไหนก็นั่งที่นั่นเนาะ 네, 그냥 궁금해서 잠깐 물어봤습니다. เพราะฉะนั้นฉันอยากมีความสงสัยครับ 네, 오늘 제목 같이 보이시죠? 네, 한국말로 세 가지 써 있습니다. วันนี้หัวข้อนะครับมันเขียนเป็นภาษาเกาหลีนะครับมันมี3อย่างนะครับเขียนไว้ 같이 읽어볼까요? 왕, ว่าง 제사장, เชซาจ้าง 선지자. ซอนจีจ้า 예, 태국어로 왕, ว่างกษัตริย์ 제사장, ผู้เผยเผยพระวจนะ 선지자. บุรุหิต 네, 맞습니다. 왕, 제사장, 선지자에 대해서 오늘 함께 나눌 거예요. แล้ววันนี้เราก็จะมาแป้งปันเกี่ยวกับคำว่ากษัตริย์ แล้วก็คำว่าผู้เผยพระวจนะ แล้วก็คำว่าบุรุหิตหลวงนะครับ 자, 우리 말씀 읽어볼까요? 베드로전서 2장 9절 말씀입니다. 한국어로 제가 먼저 읽고 여러분이 태국어로 읽어주시면 됩니다. ก็ตอนนี้ให้เรามาดูประธรรมเปโตร1 เปโตรนะครับเบอร์ที่2แล้วก็ข้อ9นะครับแล้วดิฉันก็จะอ่านเกาหลีก่อนแล้วก็พี่น้องก็จะอ่านภาษาไทยนะครับ 요거 앞페이지가 있는데 ตอนนี้คืออยู่ข้างหน้าเลยครับไปข้างหน้านิดนึง 2장 9절 여기 이 말씀 제가 읽겠습니다. 그러나 여러분은 하나님께서 선택하신 족속이요 왕 같은 제사장들이요 거룩한 나라요 하나님의 소유가 된 백성들입니다. 다음 페이지. ให้ถัดต่อไปครับ 아니 저 다음 페이지. 한국어 다음 เป็น 페이지. ของ 네. เกาหลีครับ 그렇게 된 것은 여러분을 죄악의 어둠에서 불러내어 자신의 놀라운 구원의 빛 가운데로 인도하신 그분의 은혜를 여러분들로 하여금 널리 찬양하도록 하기 위해서입니다. 자, 우리 태국어로 읽어볼까요? ให้เราดูภาษาไทยนะครับ เราอ่านด้วยกันนะครับ3 4ท่านคุณ 아멘. 네, 잘 읽어주셨습니다. 오늘 베드로전서 2장 9절 말씀 우리가 잘 아는 말씀이에요. ดิฉันเชื่อว่าประคำเปโตรนะครับคือพี่น้องรู้ทุกคนเลยครับ 제가 먼저 설명드리고 싶은 것은 예수님을 영접하는 이야기입니다. แล้วก็จะอธิบายก่อนแล้วก็จะพูดถึงการต้อนรับพระคริสต์เจ้าด้วย 예수님을 영접하면
구원을 받습니다. ถ้าเราต้อนรับถ้าเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราได้รับความรอด 예수님을 나의 주님으로 받아들이면 구원을 받습니다. ถ้าเรายอมรับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับเราก็จะได้รับความรอดแน่นอนครับ 다시 말해서 예수님을 나의 주님, 나의 모든 시간과 나의 돈과 나의 재능, 달란트와 나의 모든 관계들의 주님으로 모셔드리면 구원을 받습니다. พูดอีกหนึ่งครั้งนะครับคือไม่ความหมายว่าคือเราให้พระเยซูเจ้านะครับเป็นผู้เชื่อเป็นเจ้าของชีวิตแล้วก็ความสามารถแล้วก็ทุกสิ่งที่เราเป็นนะครับให้พระองค์เป็นเจ้าของในชีวิตของเรา 예수님을 나의 주님으로 받아들입니다 하는 기도만 해도 우리는 구원을 받습니다. แค่เราอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าให้เป็นให้ต้อนรับพระองค์อธิษฐานให้พระองค์มาเป็นเจ้าของในชีวิตของเรานะครับเราได้รับความรอดนะครับ 정말 쉽습니다. มันง่ายมากครับ 우리가 이렇게 고백하면 진짜 예수님이 우리 안에 들어오십니다. แค่เราสารภาพต้อนรับพระองค์นะครับแน่นอนพระองค์จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา 진짜 예수님이 나의 주님으로 나의 왕으로 우리 안에 들어오십니다. คือให้พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราเป็นเจ้าของในชีวิตของเรานะครับ 예수님이 나에게 들어오셔서 내 안에서 나와 하나가 됩니다. เหมือนพระองค์มาอยู่ในชีวิตมาอยู่ในตัวเรานะครับพระองค์เป็นอันหนึ่งและอันเดียวกันกับเรานะครับ 예수님을 나의 주님으로 받아들이면 우리는 구원을 받습니다. เมื่อเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนั้นเราเรียกว่าการได้รับความรอดนะครับ 예수님을 받아들인 우리는 하나님의 자녀가 됩니다. เมื่อเราได้รับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราเป็นลูกของพระเจ้า 그래서 예수님을 영접한 우리는 모두 하나님의 자녀입니다. 맞습니까? แล้วเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเราเป็นลูกของพระเจ้าใช่ไหมครับ 하나님의 아들들이고 하나님의 딸들입니다. ทุกคนเป็นลูกชายและลูกหญิงของพระเจ้านะครับ 우리는 하나님의 자녀입니다. เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้า 예수님이 내 안에 계십니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านะครับอยู่ในเรา 내가 예수님 안에 있습니다. แล้วเราก็อยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า 둘이 아니고 하나입니다. มันไม่ใช่สองอีกต่อไปนะครับกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน 아주 멀리 있지 않고 아주 가까이 있습니다. มันไม่ใช่ไกลที่มองไม่เห็นนะครับมันมาอยู่ใกล้ๆนะครับ 예수님과 나는 하나입니다. เพราะฉะนั้นเรากับพระเยซูเจ้านะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ 하나님, 예수님, 성령님이 한 분이시지요. เรารู้แล้วใช่ไหมครับคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ 하나님이 예수님과 성령님과 한 분이신데 우리가 예수님을 영접할 때 우리 안에 같이 들어오십니다. ใช่ในพระเจ้านะครับมันมีพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแต่เพียงเราต้อนรับพระเยซูเจ้านะครับเราก็ได้ทางพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรานะครับ 하나님의 생명이 우리 안에 들어옵니다. คือชีวิตของพระเจ้านะครับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา 예수님의 사랑이 우리 안에 들어옵니다. แล้วความรักของพระเจ้านะครับความรักของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา 성령님의 지혜가 우리 안에 들어옵니다. แล้วก็ปัญญาของพระเจ้านะครับคือปัญญาของพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา 아멘이십니까? อาเมนไหมครับ 나는 예수님을 영접함으로 하나님의 자녀가 됐습니다. ฉันได้เป็นลูกของพระเจ้าเพราะว่าฉันได้ต้อนรับพระเยซูเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า 예수님과 나는 하나가 되었습니다. เรากับพระเยซูเจ้านะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน 그럼 이제 우리 함께 고백해 보겠습니다. ตอนนี้ให้เราสารภาพไปด้วยกันนะครับ 예수님을 영접한 나는 하나님의 자녀입니다.
ฉันเป็นลูกของพระเจ้าเพราะว่าฉันได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า 예수님은 나와 하나입니다. ฉันกับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน 예수님이 내 안에 들어와 계십니다. พระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้าอยู่ในชีวิตของฉัน 하나님, 예수님, 성령님이 내 안에 계십니다. พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในฉัน 내 안에 하나님의 생명이 있습니다. เรามีชีวิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา 내 안에 예수님의 사랑이 있습니다. เรามีความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า 내 안에 성령님의 지혜가 있습니다. เรามีสติปัญญาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아멘. 네. 할렐루야. 오늘 말씀 베드로전서 2장 9절 말씀에는 거듭난 내가 누구인지 말하고 있습니다. พระคัมภีร์1เปโตรบทที่2ข้อที่9นะครับเป็นกำลังบรรยายถึงว่าเมื่อเราได้ต้อนรับพระเจ้าเราเป็นใครนะครับ 내가 뭘 해야 되는지 말하고 있습니다. แล้วบอกเราให้รู้ว่าเรามีความสามารถทำอะไรบ้าง 제목 다시 한번 말해 보겠습니까? 왕, 선지자, 제사장. ให้เราพูดหัวข้ออีกหนึ่งครั้งนะครับกษัตริย์ผู้เผยพระวจนะบริหิตหลวง 멋지네요. งดงามมากครับ 네. 왕, 선지자, 제사장. วางสิเซสมาจัง 괜찮습니까? 한국어로 괜찮습니까? 오케이. 가운데 아주 가다가. 잘하셨어요. 자, 우리가 왕, 선지자, 제사장을 말하는 베드로전서 2장 9절 앞부분에 이런 내용이 있습니다. คือในพวกใน1เปโตรบทที่2ข้อที่9นะครับในแผนกขนานะครับคือพูดถึงกษัตริย์ แล้วก็ผู้เผยพระวจนะแล้วก็บริหิตหลวงนะครับ 예수님을 돌로 표현합니다. พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเป็นหลักฐานที่มั่นคงนะครับ 예수님을 믿지 않는 사람들, 예수님을 주님으로 영접하지 않은 사람들은 예수님이 걸려 넘어지는 돌이라고 합니다. เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นหลักฐานศิลาที่มั่นคงนะครับเข้ามาในชีวิตของเขานะครับเขาจะเป็นผู้ที่มั่นคงนะครับ 필요 없고 걸려 넘어지는 돌이라고 그 사람들은 예수님을 봅니다. แล้วก็มีบางคนนะครับก็มองพันหลักฐานที่มั่นคงนั้นด้วย 그런데 예수님을 영접한 우리에게 예수님은 모퉁이 돌이 됩니다. แต่สำหรับพวกเราหรือว่าคนที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราเป็นหลักฐานที่มั่นคงนั้นนะครับ 건물을 더 튼튼하게 지으려면 반석을 놓고 그 위에 집을 짓습니다. อาคารที่สามารถมั่นคงได้นะครับมันต้องมีหลักฐานที่เข้มแข็งนะครับ 그 튼튼한 반석 위에 집을 지어야 무너지지 않죠. เหมือนเราได้ตั้งในบนศิลาที่มั่นคงนะครับมันจะไม่วุ่นวายนะครับ 예수님을 영접하고 예수님을 믿기로 결단한 우리는 예수님의 반석 위에 집을 짓는 사람들입니다. เมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นหลักฐานที่มั่นคงนะครับนั่นคือชีวิตของเรานะครับมันอยู่เหนือบนศิลาที่มั่นคงนั่นนะครับ 예수님을 믿지 않는 사람들에겐 예수님이 걸려 넘어지는 거치는 돌이지만 예수님을 영접하고 믿는 우리에겐 든든한 반석 모퉁이 돌입니다. เพราะฉะนั้นเราเป็นหลักฐานเป็นอาคารที่มั่นคงนะครับมากกว่าคนที่ไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วคนที่มองพันหลักฐานที่มั่นคงนั่นนะครับ 저는 이렇게 생각했습니다. ดิฉันคิดอย่างนี้ว่า 예수님을 모르는 사람들이 예수님을 걸려 넘어지는 거치는 돌이라고 말한 건
예수님을 잘 몰라서 그래요 하고 생각했습니다. ดิฉันได้คิดว่าคนที่เขาไม่ได้ต้อนรับพระเจ้านะครับหรือคนที่มองผ่านหลักฐานชีวิตที่มั่นคงนั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ถึงชีวิตจริงของพระเจ้านะครับ 사람들은 예수님을 잘 모릅니다. เพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักพระเจ้าเลย 예수님이 얼마나 좋은 분인지 잘 모릅니다. พวกเขาไม่รู้ว่าที่จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้ดีแสนดีขนาดไหนนะครับ 예수님이 얼마나 우리를 사랑하는지 잘 모릅니다. เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นความรักแล้วก็พระองค์เต็มด้วยความรักขนาดไหนนะครับพวกเขาไม่รู้นะครับ 예수님이 날 위해서 얼마나 풍성한 걸 주셨는지 사람들은 모릅니다. แล้วเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าได้ตั้งชีวิตของพวกเราให้สมบูรณ์แล้วก็มั่นคงขนาดไหนพวกเขาไม่รู้นะครับ 모르니까 예수님을 걸려 넘어지는 귀찮은 돌이라고 생각합니다. เพราะว่าด้วยเขาเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับเป็นเหตุที่เขาเดินผ่านหรือว่าเขาไม่ต้อนรับพระเจ้านะครับ 그러나 우리는 압니다. แต่ว่าพวกเรารู้นะครับ 예수님이 얼마나 좋은 분인지. เรารู้ 알고 ว่า 있습니다. พระเจ้าเป็นผู้แสนดีขนาดไหน 예수님이 얼마나 나를 사랑하는지 알고 있습니다. เรารู้ว่าพระเจ้ารักเราขนาดไหน 예수님을 통해서 우리가 얼마나 멋진 걸 가지고 있는지 우리는 알고 있습니다. แล้วเพื่อเรานะครับพระเจ้านะครับได้ทำให้เราได้สวยงามขนาดไหนเรารู้นะครับ 예수님을 모르는 사람들이 진짜 예수님을 알게 되면 그 사람들도 예수님을 반석으로 영접할 것입니다. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขารู้เหมือนเรานะครับว่าพระเจ้านะครับแสนดีและล้ำเลิศเมื่อเรารู้นะครับเขาจะได้ต้อนรับเมื่อเราแน่นอนนะครับ 나도 믿고 싶어. 나도 예수님을 주님으로 영접하고 싶어. 나도 하나님의 자녀가 되고 싶어. 이렇게 말할 것입니다. พวกเขาจะพูดว่าฉันอยากเป็นลูกของพระเจ้าฉันจะเป็นผู้มั่นคงเหมือนที่พระเจ้ามั่นคงเพราะฉะนั้นเขาจะได้ต้อนรับพระเจ้านะครับ 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 아멘입니다. 자, 이제 베드로 전서에서 우리 읽었던 베드로 전서 2장 9절 말씀에서 나를 누구라고 말하는지 한번 살펴보겠습니다. ให้เราดูในประธรรมภีร์1 เปโตรบทที่2ข้อที่9นะครับให้เราแสวงหาว่าเราเป็นใครเรามีความสามารถทำอะไรในข้อคัมภีร์นี้นะครับมันบอกเราให้รู้ด้วยนะครับ 네, 말씀 보고 계시죠? เชื่อว่าเรากำลังดูอยู่นะครับ 한국말로 말하면 따라하실 수 있으실까요? 예수님이 이 베드로전서 2장 9절에서 뭐라고 말씀하시냐면 첫째 하나님께서 택하신 족속이라고 말합니다. อันดับแรกนะครับในข้อคัมภีร์นี้นะครับบอกเราว่าคือเราเป็นพงพานที่เลือกตั้งนะครับ 하나님께서 택하신 족속. เราเป็นพงพานที่ทุกเลือกนะครับ 두 번째 ที่สองครับ 왕 같은 제사장. เราเป็นบริหิตรวงที่เปรียบเสมอกษัตริย์นะครับ 왕 같은 제사장. เพราะฉะนั้นเราเป็นบริหิตรวงที่เปรียบเสมอกษัตริย์นะครับ 왕 제사장이라고 말합니다. เพราะฉะนั้นเราเห็นมีคำว่ากษัตริย์แล้วก็บริหิตรวงนะครับ 세 번째 거룩한 나라. แล้วก็ที่สามนะครับเป็นแผ่นดินที่บริสุทธิ์นะครับ 네, 거룩한 나라. เป็นแผ่นดินที่บริสุทธิ์ 그리고 네 번째 하나님의 소유가 된 백성. แล้วก็ที่สี่นะครับเราเป็นประชาชนที่ 하나님의 소유가 된 백성. เราเป็นประชาชนที่ได้รับมรดกของพระเจ้านะครับ 맞습니다. 자, 이 말씀을 조금 쉽게 따라서 말해볼까요? 첫 번째 อยากให้พี่น้องพูดตามนะครับที่หนึ่งนะครับ 따라서 말해주세요. 나는 하나님이 택한 자이다. ฉันเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกฉันเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสร้าง 한 번 더. 나는 하나님이 선택한 자다. ฉันเป็นคนที่พระเจ้าเลือกต่าง 두 번째, 나는 왕 같은 제사장이다. ฉันเป็นบุรุษหลวงที่เปรียบเสมอกษัตริย์ 나는 왕 같은 제사장이다. ฉันเป็นบุรุษหลวงที่เปรียบเสมอกษัตริย์
나는 거룩한 나라다. ฉันเป็นฉันอยู่ในแผ่นดินที่บริสุทธิ์ 나는 거룩한 나라다. ฉันอยู่ในแผ่นดินที่บริสุทธิ์ 나는 하나님의 소유가 된 백성이다. ฉันเป็นประชาชนที่ได้รับมรดกของพระเจ้า 너무 잘하셨습니다. 아멘. เก่งมากครับ 제가 맨 앞에 구원 영접에 대해서 설명했습니다. เมื่ออันดับตอนแรกนะครับดิฉันได้อธิบายเกี่ยวกับความรอดแล้วก็วิธีการต้อนรับนะครับ 예수님을 나의 주님으로 받아들이기로 선택한 우리는 구원 받았습니다. เมื่อเราตัดสินใจว่าได้ต้อนรับพระเจ้านะครับให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเราเป็นคนที่ได้รับความรอด 우리는 예수님을 선택했습니다. เราเป็นผู้ที่เลือกพระเจ้าก่อน 예수님을 주님으로 선택했습니다. แล้วเราต้องเลือกว่าพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราด้วย 그런데 이것이 끝이 아닙니다. แต่ว่ายังไม่จบนะครับ 베드로전서 2장 9절 오늘 말씀에 이렇게 나옵니다. ในพระคัมภีร์พระธรรมพี1เปโตรบทที่9ข้อเบอร์ที่2ข้อที่9นะครับ 여러분은 하나님이 선택한 백성입니다. ได้บอกว่าเราทุกคนนะครับเป็นประชาชนที่พระองค์เลือกตั้งไว้ 하나님이 선택한 백성. เราเป็นประชาชนที่พระองค์เลือกตั้งนะครับ 하나님은 구원에 대해서 모든 사람들을 선택하셨습니다. เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ได้ต้อนรับพระเจ้านะครับทุกคนนะครับพระองค์ได้เลือกตั้งเขาไว้ 전 세계 사람 중에 단 한 사람도 이 구원에서 빠진 사람이 없습니다. ไม่ว่าในโลกใบนี้นะครับถ้ามีคนหนึ่งนะครับเขาได้ต้อนรับพระเจ้านะครับพระองค์ก็เลือกเขาไว้ด้วย 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하십니다. เพราะฉะนั้นพระองค์นะครับที่จริงแล้วพระองค์อยากให้พี่น้องอยากให้มนุษย์ทุกคนนะครับได้รับความรอด 아멘입니까? 아멘. 이 구원에 결정적인 중요한 부분 하나가 있습니다. ในการตัดสินใจว่าต้อนรับความรอดนะครับมันมีหนึ่งนะครับ 모든 사람을 구원하는 건 하나님의 뜻이고 모든 사람은 구원받을 수 있습니다. คือการที่ได้รับความรอดนะครับคือเป็นนามพระทัยของพระเจ้า 그런데 결정적으로 한 가지 내가 선택해야 됩니다. แล้วก็เรามีสิทธิ์หนึ่งด้วยนะครับคือถ้าเราตัดสินใจว่าต้อนรับพระองค์นะครับความรอดนั้นเป็นของเรา 하나님은 선택하셨고 우리가 선택하면 구원은 우리 것이 됩니다. ใช่พระองค์นะครับตัดสินใจว่าให้ความรอดให้มนุษย์ทุกคนนะครับแต่ถ้าเมื่อเราตัดสินใจว่าต้อนรับความรอดนั้นนะครับมันเป็นของเรานะครับ 여러분 정말 여러분을 주님의 이름으로 축복합니다. เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องจะกลายเป็นคนที่ได้รับพระพรอย่างมากจากพระเจ้า 여러분과 저는 선택했습니다. ฉันเชื่อว่าทั้งพี่น้องและก็ดิฉันนะครับได้ตัดสินใจว่าเลือกพระเจ้า 우리는 하나님을 선택했습니다. เราได้เลือกพระเจ้าแล้ว 우리는 예수님을 주님으로 선택했습니다. คือเราเลือกอย่างนี้นะครับคือเลือกพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 그래서 하나님의 선택한 백성이 되었습니다. เพราะฉะนั้นนะครับผลของมันนะครับคือเราเป็นประชาชนที่ทุกเลือกตั้ง 우리는 선택했습니다. เพราะว่ามันเป็นการเลือกของเราด้วย 예수님을 주님으로 선택했습니다. คือเราได้ตัดสินใจว่าให้พระเจ้านะครับเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 그래서 우리는 왕 같은 제사장이 되었습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเรากลายเป็นปุโรหิตหลวงนะครับที่เปรียบเสมอกษัตริย์ 할렐루야. 할렐루야. 아멘. 선택받은 우리는 누구입니까? ถ้าเราได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะครับเราเป็นใคร 하나님의 선택을 받은 우리는 누구입니까? ถ้าพระเจ้าได้เลือกเราไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นใคร 예수님을 주님으로 선택한 우리는 누구입니까? เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เลือกพระเจ้านะครับให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับเราเป็นใคร 우리는 왕입니다. เราเป็นกษัตริย์ 따라서 말해볼까요? 나는 왕입니다.
ให้พูดตามนะครับฉันเป็นกษัตริย์ 우리는 제사장입니다. ฉันเป็นบุรุษหลวง 우리는 선지자입니다. ฉันเป็นผู้เผยพระวจนะ 아멘. แม่น 우리 왕, 선지자, 제사장 한번 생각해 볼까요? ให้เราคิดว่าเราเป็นกษัตริย์และเป็นผู้เผยพระวจนะแล้วก็เป็นบุรุษหลวงนะครับ 왕이 어떤 사람인지 뭘 하는 사람인지 생각해 봅시다. ให้เราลองคิดว่าถ้าเป็นกษัตริย์นะครับเขาเป็นคนยังไงแล้วเขาคิดอย่างไร 우리 태국에 멋진 왕이 있으시죠. แล้วฉันได้ยินว่าประเทศไทยนะครับมีกษัตริย์นะครับ 존경받는 왕 있으시잖아요. เป็นกษัตริย์ที่สมควรได้รับเกียรติมากครับ 모습을 한번 생각해 보세요. ให้เราลองคิดรูปภาพนั้นนะครับ 그리고 성경에 다윗 왕, 솔로몬 왕 있습니다. ท่านในพระคัมภีร์นะครับเราเห็นว่ามีกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ซาโลมอนนะครับ 왕은 어떤 일을 합니까? แล้วกษัตริย์นะครับทำงานอะไรบ้างครับ 왕이 하는 가장 중요한 일은 다스리는 일입니다. งานที่สำคัญที่สุดของกษัตริย์นะครับคือเป็นผู้นำนะครับ 하나님의 백성들을 다스립니다. กษัตริย์เป็นผู้นำประชาชนนะครับ 왕의 가장 중요한 또 한 부분은 왕의 말에는 권세가 있습니다. แล้วส่วนที่สำคัญนั้นนะครับคือเหมือนคำพูดของกษัตริย์นะครับเต็มโดยอำนาจนะครับ 아멘. 다스리고 권세 있는 말을 가진 왕 바로 나입니다. 우리입니다. กษัตริย์นะครับเป็นผู้ที่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ที่เต็มโดยอำนาจนะครับนั่นคือชีวิตของเราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้า 자, 두 번째 선지자의 모습 생각해 보겠습니다. ให้เราลองคิดภาพของ네, 선지자. ลองคิดภาพของผู้เผยพระวจนะนะครับ 모세, 이사야, 예레미야, 엘리야 모두 선지자입니다. ให้เราคิดถึงในพระคัมภีร์นะครับมีโมเสสแล้วก็เยเรมียเอลียานะครับพวกเขาเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับ 선지자의 모습을 생각해 보십시오. ให้เราลองคิดภาพถ้าเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับต้องทำอย่างไร 어떤 일을 합니까? เขาทำงานอะไรบ้าง 하나님의 뜻을 잘 압니다. เขานะครับเป็นคนที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า 백성들에게 하나님의 뜻을 전달해 줍니다. เขาเป็นผู้ที่บอกน้ำพระทัยของพระเจ้าให้ประชาชนของพระองค์ 하나님의 뜻대로 갈 수 있게 백성들을 인도합니다. แล้วเขาเป็นคนที่นำประชาชนของพระเจ้าให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ 이것이 선지자의 모습인데 바로 우리가 선지자입니다. ที่รูปภาพที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เป็นผู้เผยพระวจนะนั้นนะครับนั่นคือเป็นชีวิตของเราทุกคน 아멘. เอเมน 네. 자, 세 번째 제사장을 생각해 보겠습니다. ที่สามนะครับให้เราคิดถึงปุโรหิตนะครับ 하나님과 사람 사이에 죄가 있으면 안 됩니다. ก็ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ที่มีบาปนะครับมันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ 제사장은 하나님과 사람 사이에 이 죄를 없애는 일들을 도와줍니다. เพราะฉะนั้นนะครับปุโรหิตนะครับเขาเป็นผู้ที่ช่วยให้คนบาปนะครับไม่มีบาปเพื่อเขาสามารถอยู่ในนาประภาคของพระเจ้าได้ 하나님과 사람을 화목하게 하는 일을 합니다. เขาเป็นคนที่ให้มนุษย์มีบาปนะครับสามารถขึ้นบ้านกับพระเจ้าได้ 하나님께 예배와 경배 드리는 일을 도와줍니다. แล้วเขาเป็นคนที่ช่วยเกี่ยวกับงานนมัสการงานถวายหรืองานบูชาต่างๆนะครับ 제사장이 하는 일들 바로 내가 하는 일입니다. เพราะฉะนั้นนะครับงานที่ปุโรหิตทำนะครับนั้นเป็นงานของเราด้วย 제가 지금 말씀드린 내용을 종합적으로 살펴보면 공통점이 있습니다. ก็ความหมายที่กำลังแต่อธิบายนะครับคือมันมีความเกี่ยวข้องกับเรา 왕, 선지자, 제사장은 공통점이 있습니다. คำว่ากษัตริย์คำว่าผู้เผยพระวจนะแล้วก็คำว่าปุโรหิตนะครับมันเป็นคำที่เกี่ยวข้องกันนะครับ
구약 성경에 보면 왕, 선지자, 제사장은 하나님이 선택합니다. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูในพระคัมภีร์กล่าวนะครับเราเห็นว่ากษัตริย์หรือว่าผู้เผยพระวจนะหรือว่าผู้บริหิตนะครับพระเจ้าเองเป็นผู้ที่เลือกเขานะครับ 하나님의 선택받은 자입니다. พวกเขานะครับได้ถูกเลือกจากพระเจ้า 그리고 왕, 선지자, 제사장은 기름 부음을 받습니다. เพราะฉะนั้นนะครับพวกเขาทั้ง3นาทีนี้นะครับเขาได้รับการเจิมน้ำมันจากพระเจ้า 기름을 부어서 너는 이제 왕이야. 너는 이제 선지자야. 너는 이제 제사장이야. 이렇게 왕, 선지자, 제사장을 세웁니다. เหมือนพวกเขานะครับได้รับน้ำมันได้รับการเจิมจากน้ำมันของพระเจ้านะครับพวกเขานะครับพระเจ้าก็จะบอกเขาคนนี้เป็นกษัตริย์คนนี้เป็นผู้เผยพระวจนะคนนี้เป็นบริหิตของพระเจ้านะครับ 그리고 세 번째 왕, 선지자, 제사장은 하나님과 백성들 사이에 있습니다. เพราะฉะนั้นนะครับที่3นะครับกษัตริย์ผู้เผยพระวจนะแล้วก็บริหิตนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในยุคกลางระหว่างพระเจ้ากับประชาชนของพระองค์ 하나님의 백성을 다스리는 왕. คือกษัตริย์นะครับเป็นผู้ที่นำประชาชนนะครับ 백성들에게 하나님의 뜻을 알려주는 선지자. แล้วคนที่เล่าเรื่องนามพระทัยของพระเจ้านะครับคือเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับ 백성들이 하나님 앞에 죄 짓지 않도록 돕고 하나님을 잘 예배할 수 있도록 돕는 제사장이 그렇습니다. แล้วบริหิตหลวงนะครับเป็นคนที่ช่วยประชาชนที่มีบาปนะครับช่วยชำระความบาปของเขาแล้วก็ช่วยในการที่ให้เขาสามารถสมาธิธรรมแล้วก็นมัสการพระเจ้าได้ 백성들을 대표해서 하나님께 나아가는 사람들입니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นคนที่ตัวแทนของทั้ง3นาทีนี้นะครับ 다시 한번 왕, 제사장, 선지자 어떤 일을 하는지 좀 아시겠습니까? อีกหนึ่งครั้งนะครับอยากให้พี่น้องนะครับรู้ให้ชัดเจนว่าตำแหน่งของกษัตริย์ตำแหน่งของผู้เผยพระวจนะแล้วก็ตำแหน่งของบริหิตนะครับ 우리를 왕으로 선지자로 제사장으로 선택해 주셨습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราได้พระเจ้านะครับได้เลือกตั้งเราให้เป็นกษัตริย์ให้เป็นผู้เผยพระวจนะและเป็นบริหิตหลวงของพระองค์ 우리에게 그럼 조금 더 어떤 일을 해야 되지 하고 질문이 생길 때 그 질문에 대한 답을 드리겠습니다. เพราะฉะนั้นเชื่อว่าพี่น้องอาจจะมีคำถามอื่นนะครับเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเตรียมคำตอบด้วยนะครับ 예수님께서 우리를 위해 사망에서 저주에서 어둠에서 불러내셨습니다. คือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับได้เรียกเรานะครับที่เราเป็นคนที่ทุกข์สาปแช่งอยู่ในความบาปแล้วก็อยู่ในความตายนะครับพระองค์ได้ดึงเราจากอาณาจักรแห่งความมืดนั้นเข้ามาสู่ในอาณาจักรแห่งความสว่าง 사망 대신 생명을 주셨습니다. คือพระองค์เทนในความตายให้เรานะครับให้เรามีชีวิต 어둠에서 불러내서 우리를 빛으로 인도하셨습니다. คือพระองค์เรียกเราจากความมืดนะครับแล้วก็นำเราเข้ามาในความสว่าง 저주에서 축복의 자리로 옮겨주셨습니다. แล้วจากคนที่ได้รับความทราบเชนนะครับเป็นคนที่ได้รับพระพร 베드로전서 2장 9절 한 번 더 읽겠습니다. 먼저 태국어로 읽어주시고 제가 한국어로 나중에 한 번 읽겠습니다. 태국어로 먼저. อยากให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ที่อยู่ในหน้าจอของเราอีกครั้งนะครับ3-4 พระท่านเป็นผู้ทำสิ่งเป็นพระบริหิตเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้โปรดประกาศเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ 아멘. 한국어로 제가 한번 읽겠습니다. 한국어로 보여주시면 ขอPPT ภาษาเกาหลีนะครับ 네. 그러나 여러분은 하나님께서 택하신 족속이요 왕 같은 제사장들이요 거룩한 나라요 하나님의 소유가 된 백성들입니다.
그렇게 된 것은 여러분을 죄악의 어둠에서 불러내어 자신의 놀라운 구원의 빛 가운데로 인도하신 그분의 은혜를, 예수님의 은혜를, 하나님의 은혜를 여러분들로 하여금 널리 찬양하도록, 널리 알리도록, 증인이 되도록 여러분을 세우기 위해서입니다. 아멘. 아멘. 우리의 할 일이 있습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเรามีงานที่เราต้องทำนะครับ 나를 구원해 주신 예수님을 전하는 것입니다. งานของเรานะครับเป็นผู้ที่ประกาศความรอดให้คนที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้านะครับ 예수님을 믿으니까 너무 좋아요. 전하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าการที่ได้รับพระคริสต์เจ้านะครับเป็นงานที่ดีมากครับ 예수님을 믿기 전에는 어둠이고 사망이었고 저주였습니다. เรารู้ว่าตอนที่คนที่ไม่ได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้านะครับเขาอยู่ในความตายเขาอยู่ในความมืดแล้วเขามีแต่ความสาปแช่งนะครับ 예수님을 믿고 나는 생명을 가졌고 빛 가운데서 살고 그리고 축복을 누립니다. เมื่อได้รับพระคริสต์เจ้านะครับเขาได้อยู่ในความสว่างนะครับเขาเป็นคนที่มีชีวิตแล้วก็ได้รับประพรด้วยนะครับ 아멘. 우리가 속해 있는 가정에서 그리고 내가 일하고 있는 직장에서 그리고 내 친구들에게 내가 아는 사람들에게 우린 이것을 말할 수 있어야 됩니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถเล่าเรื่องของพระคริสต์เจ้านะครับให้ครอบครัวของเราให้ที่เราทำงานนะครับหรือให้ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นะครับเราสามารถเล่าเรื่องของพระคริสต์เจ้าให้พวกเขาได้ 하나님이 우리를 왕으로 세워 주셨습니다. เพราะว่าพระคริสต์เจ้านะครับได้ตั้งเราเป็นกษัตริย์นะครับ 나와 내 주변 모든 내가 속한 세상을 다스리는 왕입니다. แล้วคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับเราสามารถนำเขาให้เป็นกษัตริย์ของพระเจ้าได้ 왕의 권세가 있는 말로 우리는 다스립니다. เพราะฉะนั้นเราเป็นกษัตริย์ที่เต็มด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าเมื่อเราพูดก็จะมีอำนาจนะครับ 우리는 왕입니다. เพราะฉะนั้นเราเป็นกษัตริย์ 하나님이 우리를 제사장으로 세워 주셨습니다. แล้วพระเจ้านะครับได้ตั้งเราว่าเป็นผู้เผยพระวจนะของพระองค์ 아직 하나님을 모르고 하나님과 친해지지 않은 화목되지 않은 사람을 하나님께로 데려오는 일을 제사장인 내가 합니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นบุรุษหลวงของพระเจ้าที่มีความสามารถนะครับที่ช่วยคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเพื่อเขามีความสนิทกับพระเจ้าได้ 하나님의 뜻을 모르는 사람들을 하나님의 뜻으로 데려오는 선지자의 일을 내가 합니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นหน้าที่ของเรานะครับเราเป็นคนที่นำน้ำพระทัยของพระเจ้าไปถึงคนที่ไม่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 아멘. 우리 이제 조금 하나씩 좀 말을 따라하면서 내가 누구인지를 고백해 보겠습니다. อยากให้พี่น้องนะครับสารภาพด้วยกันนะครับ 나는 예수님을 영접함으로 하나님의 자녀가 되었습니다. เมื่อฉันได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้าฉันเป็นลูกของพระเจ้า 내 안에는 예수님의 생명이 있습니다. ฉันมีชีวิตของพระคริสต์เจ้า 내 안에는 성령님이 계십니다. ฉันมีชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับฉัน 나는 성령님과 함께 성령님처럼 생각하고 성령님처럼 말하고 성령님처럼 행동합니다. ฉันพูดตามคิดตามแล้วก็ประพฤติตามเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ 나는 기름 부음을 받았습니다. ฉันเป็นผู้ที่ได้เจิมด้วยน้ำมันของพระเจ้า 나는 선택을 받았습니다. ฉันเป็นคนที่ได้พระเจ้าทุกเลือกไว้ 나는 왕입니다. ฉันเป็นกษัตริย์ 나는 선지자입니다. ฉันเป็นผู้เผยพระวจนะ 나는 제사장입니다. ฉันเป็นบุรุษของพระเจ้า
나는 왕처럼 다스립니다. ฉันจะนำชีวิตของฉันเหมือนกษัตริย์ 나와 내 문제와 내 가족과 내 일하는 모든 곳과 나의 나라를 다스립니다. ฉันจะนำประเทศของฉันครอบครัวของฉันแล้วก็ปัญหาที่ฉันกำลังแต่ประชมด้วยหน้าที่ของฉัน 나는 왕입니다. ฉันเป็นกษัตริย์ 내 말에는 권세가 있습니다. คำพูดของฉันเต็มด้วยฤทธานุภาพ 내가 말한 대로 됩니다. สิ่งที่ฉันพูดจะเป็นไปอย่างนั้น 내가 말한 대로 그대로 이루어집니다. เมื่อฉันพูดก็จะสำเร็จตามสิ่งที่ฉันพูดไว้ 나는 왕입니다. ฉันเป็นกษัตริย์ 나는 제사장입니다. ฉันเป็นผู้เผยพระวจนะ 나는 하나님께 경배를 드립니다. ฉันนมัสการด้วยกับพระเจ้า 난 사람들을 위해 기도합니다. ฉันอธิษฐานเพื่อคนฉันอธิษฐานเพื่อคนที่ยังไม่ได้รับความรอด 나는 선지자입니다. ฉันเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า 나는 하나님의 뜻을 잘 압니다. ฉันรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างชัดเจน 나는 사람들을 하나님의 뜻 가운데로 인도합니다. ฉันเป็นคนที่นำน้ำพระทัยของพระเจ้าไปให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า 아멘. 제가 오늘 여기 예배를 준비하는 찬양을 할 때 이런 일이 있었습니다. เหมือนดิฉันได้เตรียมหัวข้อสำหรับวันนี้นะครับ เวลาที่เรากำลังนมัสการกันนะครับ 저 뒤에서 찬양하고 있을 때 오늘 말씀을 다시 묵상하고 있었습니다. เมื่อฉันกำลังแต่นมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระองค์อยู่ข้างหลังนะครับ ฉันก็ได้ระลึกถึงถ้อยคำของพระองค์ 왕, 제사장, 선지자를 묵상하고 있었습니다. คือกำลังแต่ภาวนาถึงคำว่ากษัตริย์ แล้วก็ผู้เผยพระวจนะ แล้วก็บรหิตนะครับ 나는 왕입니다. 나는 제사장입니다. 나는 선지자입니다를 말하고 있었습니다. เพราะฉะนั้นฉันก็พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นกษัตริย์ เป็นผู้เผยพระวจนะ และเป็นบรหิตของพระเจ้า 하나님이 말씀하셨습니다. นี่เป็นในพระเจ้าได้บอกกับฉันด้วย 나는 너를 왕으로 보고 있어. 나는 너를 제사장으로 보고 있어. 나는 너를 선지자로 보고 있어. แล้วพระเจ้านะครับมองไปพี่น้องทุกท่านนะครับเป็นกษัตริย์แล้วเป็นผู้เผยพระวจนะ แล้วก็เป็นบรหิตหลวงของพระองค์ 아멘. นี่ 하나님이 우리를 왕으로 보고 계십니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับมีความวางว่าเราเป็นกษัตริย์ของพระองค์ 하나님이 우리를 선지자로 보고 계십니다. พระองค์กำลังแต่มองว่าเราเป็นผู้เผยพระวจนะของพระองค์ 하나님이 우리를 제사장으로 보고 계십니다. แล้วพระองค์กำลังแต่มองว่าเราเป็นบรหิตหลวงของพระองค์ 그래서 나는 왕입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเราเป็นกษัตริย์ 제사장입니다. เป็นผู้เผยพระวจนะ 선지자입니다. และเป็นบรหิตของพระเจ้า 아멘. อาเมน 오늘부터 우리는 왕으로 제사장으로 선지자로 삽니다. ก็ตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับให้พี่น้องคิดว่าเราเป็นกษัตริย์ เป็นผู้เผยพระวจนะ และเป็นบรหิตของพระเจ้า 아멘 아멘. อาเมน 하나님을 찬양하고 여러분을 축복합니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้านะครับ เราจะเป็นคนที่ได้รับความสุขมากมายนะครับ 함께 기도하겠습니다. เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 나를 왕으로 보시는 하나님. ที่พระองค์มองว่าฉันเป็นกษัตริย์ของพระองค์ 하나님의 선택에 대하여 내가 선택하고 반응했습니다. แล้วพระองค์ได้เลือกว่าให้เราเป็นกษัตริย์ แล้วฉันก็เลือกว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ 그리고 나는 왕이 됐습니다. เพราะฉะนั้นฉันเป็นกษัตริย์ของพระองค์แล้ว 나는 나의 권세 있는 말로 다스리는 왕입니다. เพราะฉะนั้น
เป็นกษัตริย์ที่นำเป็นกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ที่เหมือนพูดแล้วก็เปลี่ยนไปโดยฤทธานุภาพของพระองค์ 나는 선지자입니다. ฉันเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า 나는 하나님의 뜻을 아주 잘 압니다. เราเป็นคนที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างชัดเจน 하나님의 뜻을 모르는 사람들을 하나님께로 인도하는 선지자입니다. เราเป็นผู้เผยพระวจนะที่นำน้ำพระทัยของพระเจ้าไปถึงพี่น้องที่ยังไม่รู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ 하나님 감사합니다. 나는 제사장입니다. ขอบคุณพระองค์ที่เราเป็นบุรุษของพระองค์ 우리는 하나님께 예배하고 하나님을 경배하고 하나님을 높입니다. เราอยู่ในที่สูงที่ได้มีความสรรเสริญและก็นมัสการพระเจ้า 예배를 받으시고 기뻐하시는 하나님, 우리도 함께 기뻐합니다. เรามีความชื่นชมยินดีเมื่อเราได้สรรเสริญพระองค์ 내 주변에 나를 알고 내가 아는 모든 사람들을 하나님께로 인도할 때 하나님은 기뻐하십니다. 나도 기뻐합니다. คนรอบข้างฉันจะมองเห็นความยินดีของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของฉัน 내게 있는 모든 문제도 어떤 상황도 나는 권세 있는 말로 다스립니다. 하나님이 기뻐하십니다. 저도 기쁩니다. เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ชื่นชมยินดีฉันจะตัดสินใจว่าตัวเองเป็นคนชื่นชมยินดีแล้วก็เมื่อเจอปัญหาเราก็จะใช้โดยคำพูดที่เต็มด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ 할렐루야. ฮาเลลูยา 오늘부터 나는 왕으로 삽니다. จากวันนี้ฉันเชื่อว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ของพระเจ้า 오늘부터 우리는 선지자와 제사장으로 삽니다. ฉันเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า 우리에게 더 아름다운 삶을 오늘부터 열어주신 예수님의 이름으로 축복하며 기도합니다. แล้วก็เชื่อว่าพระองค์ได้เพิ่มพลที่สวยงามให้ดิฉันในการใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระชิดเจ้า 아멘. 감사합니다. เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ